บ้านพงโพดของเฮาก็ได้เฮ็ดประเพณีบุญพระเวทฟังเทศน์มหาชาติเป็นประจำทุกปีช่วงเดือน3เดือน4ก็มีการเชิญพระเวทเข้าเมืองมีการแห่ให้พี่น้องลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นได้รู้จักกันว่าแห่พระเวทเข้าเมืองเป็นจังไดบุญพระเวทเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมหยังแหน่